แน่นอนว่าฟุตบอลนั้นเป็นกีฬาที่หลายคนรู้จักและชื่นชอบทั้งการลงสนามเล่นเองหรือการดูเหล่านักกีฬาแข่งขันกันแต่ทราบหรือไม่ครับว่ากีฬาฟุตบอลที่เราตามเชียร์กันแบบติดขอบจอนั้นไม่ได้มีรากฐานมาจากฝั่งตะวันตกอย่างที่คนทั้งโลกเข้าใจและในอดีตนั้นมีกติกาที่ซับซ้อนรวมไปถึงเล่นได้ทั้งชายและหญิงทำไมกีฬาที่เคยยิ่งใหญ่ระดับชาติจึงถูกสั่งแบนจนหายสาบสูญไปนับร้อยปีและอารยธรรมอื่นๆทั่วโลกนั้นมีกีฬาที่หน้าตาเหมือนฟุตบอลแบบนี้อีกหรือไม่ติดตามทั้งหมดนี้ได้ในคลิปนี้ครับสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามClarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับฟุตบอลนั้นเป็นกีฬาที่แบ่งผู้เล่นออกเป็น2ทีมละ11คนซึ่งแต่ละทีมจะต้องนำลูกบอลเข้าไปในประตูหรือโกลของฝั่งตรงข้ามให้ได้โดยใช้ส่วนใดของร่างกายก็ได้ยกเว้นมือและแขนโดยมากนักกีฬาจะเล่นโดยใช้เท้าเตะหรือส่งลูกบอลซึ่งลูกบอลที่ใช้ในการเล่นฟุตบอลนั้นจะเป็นลวดลาย5เหลี่ยมและ6เหลี่ยมสีดำขาวเนื่องจาก2สีนี้สามารถมองเห็นได้ง่ายท่ามกลางสนามหญ้าสีเขียวและเวลาที่มีการถ่ายทอดสดกีฬาฟุตบอลทางโทรทัศน์ก็สามารถสังเกตเห็นลูกฟุตบอลได้ง่ายด้วยที่สหรัฐอเมริกากีฬาฟุตบอลจะเรียกว่าซ็อกเกอร์ส่วนกีฬาฟุตบอลที่ชาวอเมริกันเรียกก็คืออเมริกันฟุตบอลโดยผู้เล่นจะต้องนำลูกบอลทรงรีคล้ายกับลูกรักบี้เข้าไปในประตูของฝั่งตรงข้ามให้ได้ฟุตบอลนั้นเป็นกีฬาหนึ่งที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกโดยเฉพาะประเทศอังกฤษและในประเทศในแถบลาตินอเมริกาเนื่องจากที่อังกฤษนั้นเป็นประเทศแรกที่มีการสร้างมาตรฐานและเขียนกีฬาฟุตบอลขึ้นมาตั้งแต่สมัยศตวรรษที่12และยังเป็นประเทศแรกที่มีการก่อตั้งสมาคมฟุตบอลขึ้นมาคือสโมสรฟุตบอลเชฟฟิลด์ซึ่งก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี 1862 และยังดำเนินกิจการมาจนถึงปัจจุบันในช่วงศตวรรษที่19ชาวอังกฤษได้นำกีฬาฟุตบอลเข้ามาที่ลาตินอเมริกาเป็นครั้งแรกที่กรุงบัวโนสไอเรสประเทศอาร์เจนตินาและได้รับความนิยมเป็นอย่างมากไปทั่วภูมิภาคลาตินอเมริกานักฟุตบอลที่มีชื่อเสียงระดับโลกโดยมากจะเป็นชาวอังกฤษและชาวลาตินอเมริกาได้แก่เดวิดเบ็คแฮมไมเคิลโอเวนดิเอโกมาราโดน่าลีโอเนลเมสซี่และเปเล่เป็นต้นหลายคนอาจเข้าใจว่าฟุตบอลนั้นกำเนิดขึ้นที่อังกฤษอย่างไรก็ตามต้นกำเนิดของกีฬาฟุตบอลก็คือชู่จวีซึ่งเกิดขึ้นที่ประเทศจีนเมื่อราว 2,000 กว่าปีมาแล้วคำว่าชู่แปลว่าการเตะส่วนคำว่าจวีคือแปลว่าลูกบอลหนังชู่จวีจึงมีความหมายว่าการเตะลูกบอลหนังกติกาของชู่จวีคล้ายกับการเล่นฟุตบอลในยุคปัจจุบันโดยจะแบ่งผู้เล่นออกเป็น2ทีมแต่ละทีมจะต้องเตะลูกบอลเข้าไปในประตูของฝั่งตรงข้ามให้ได้ลูกชู่จวีทำมาจากกระเพาะหนังสัตว์ส่วนประตูชู่จวีเป็นเสาประตูสูงทรงสี่เหลี่ยมในยุคจ้านกัวที่แต่ละรัฐในจีนนั้นมีการทำสงครามกันชู่จวีเป็นกีฬาที่เล่นกันสำหรับการฝึกทหารจนกระทั่งจักรพรรดิจินซีได้รวบรวมแผ่นดินจีนและก่อตั้งราชวงศ์ฉินและจากราชวงศ์ฉินก็เปลี่ยนผ่านมายังราชวงศ์ฮั่นจากกีฬาเพื่อการฝึกทหารชู่จวีก็กลายเป็นการละเล่นที่เล่นกันในราชสำนักนักปราชญ์ได้มีการเชื่อมโยงชู่จีเป็นสัญลักษณ์แทนจักรวาลในคติจีนโบราณโดยลูกชู่จวีที่มีลักษณะกลมแทนท้องฟ้าสนามรูปสี่เหลี่ยมแทนโลกสีด้านนักกีฬา12คนแทนพระจันทร์ที่ขึ้น12เดือนใน1ปีส่วนลี่หยูปราชญ์จีนยุคโบราณก็ได้แต่งบทกวีเกี่ยวกับการเล่นชู่จีไว้ว่าลูกชู่จีทรงกลมและสนามทรงสี่เหลี่ยมเปรียบเสมือนหยินและหยางประตูทรงพระจันทร์ที่อยู่ตรงข้ามกันก็มีประตู6ช่องเท่ากันและการตัดสินการแข่งขันจะต้องเป็นไปอย่างยุติธรรมและไม่ลำเอียงเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเมื่อแผ่นดินจีนเข้าสู่สมัยราชวงศ์ถังกีฬาชู่จีก็ได้รับความนิยมยิ่งขึ้นไปอีกนอกจากการแข่งขันแบบทีมแล้วก็ยังมีการเล่นแบบที่เรียกว่าไปตาซึ่งเป็นการเล่นแบบเดี่ยวโดยใช้ทักษะกายกรรมเลี้ยงลูกชู่จีให้ลอยบนอากาศโดยไม่ให้ตกพื้นชู่จียังเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมเรื่อยมาจนถึงสมัยราชวงศ์ซ่ง
เมืองหยวนเหล่ากวีในสมัยราชวงศ์ซ่งได้ประพันธ์หนังสือเรื่องความฝันอันรุ่งโรจน์ของเมืองหลวงแห่งบุรพาทิตย์ซึ่งบันทึกจากความทรงจำของเขาเมื่อครั้งที่ยังใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไคเฟิงเมืองหลวงในสมัยราชวงศ์ซ่งเหนือและในหนังสือเล่มนั้นเมืองหยวนเหล่าได้กล่าวถึงการแข่งขันชู่จีเพื่อเฉลิมฉลองวันพระราชสมภพของจักรพรรดิโดยฝั่งหนึ่งแต่งกายสีเขียวอีกฝั่งหนึ่งแต่งกายสีแดงกระบวนท่าการเล่นชู่จีมีการระบุไว้ว่ามีท่าเตะพื้นฐานอย่างน้อย16ท่าได้แก่เตะบนหลังเท้าเตะโดยหัวเข่าเตะโดยข้อเท้าเตะโดยปลายเท้าเตะโดยกลางนิ้วเท้าเตะโดยส้นเท้าเตะโดยหลังเท้าเตะโดยใช้หัวไหล่เตะโดยใช้หัวรองเท้าเตะโดยใช้หน้าอกเตะแบบผสมผสานและเตะเพื่อหยุดลูกชู่จีเป็นต้นชู่จีไม่เพียงแต่เล่นกันในกลุ่มผู้ชายเท่านั้นแต่ยังเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมในกลุ่มผู้หญิงด้วยโดยมีทั้งการเล่นเป็นทีมเดียวกับผู้ชายการเล่นแข่งกับผู้ชายซึ่งปรากฏหลักฐานทั้งภาพวาดภาพสลักบนโลหะสำริดและบทกวีเวลาผ่านไปดินแดนจีนมีการผลัดแผ่นดินเปลี่ยนราชวงศ์ครั้งแล้วครั้งเล่าจากราชวงศ์ซ่งสู่ราชวงศ์หยวนของชาวมองโกและจากชาวมองโกก็กลับสู่การปกครองของชาวฮั่นโดยราชวงศ์หมิงเมื่อจูหยวนจางขึ้นปกครองเป็นจักรพรรดิหงอู่แห่งราชวงศ์หมิงเมื่อปี 1368 พระองค์ทรงประกาศห้ามเล่นชู่จีเป็นอันขาดเพราะจะเป็นการรบกวนการทำงานและการฝึกทหารผู้ที่ฝ่าฝืนจะมีโทษหนักถึงขั้นตัดเท้าและการละเล่นชู่จีที่อยู่คู่กับประวัติศาสตร์จีนมาอย่างยาวนานนับพันปีจึงมีอันต้องหยุดชะงักไปเมื่อเวลาผ่านไปเมื่อราชวงศ์หมิงสิ้นสุดลงจีนก็เข้าสู่ยุคของการปกครองโดยชาวแมนจูในยุคราชวงศ์ชิงจนกระทั่งสิ้นสุดยุคของการปกครองโดยราชวงศ์กีฬาจากตะวันตกยุคใหม่อย่างฟุตบอลกรีฑาบาสเกตบอลและปิงปองก็เริ่มเข้าสู่จีนเมื่อราวศตวรรษที่ 20และเมื่อประมาณปี 1950 นักประวัติศาสตร์จีนขุดค้นพบหลักฐานเกี่ยวกับกีฬาโบราณที่มีลักษณะการเล่นคล้ายกับฟุตบอลสมัยใหม่อย่างไม่น่าเชื่อชาวจีนจึงได้เริ่มฟื้นฟูการเล่นชู่จีขึ้นมาอีกครั้งจนกระทั่งในปี 2015 ก็ได้มีการก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ฟุตบอลหลินจือที่มณฑลซานตงและชู่จีก็ได้รับการยอมรับจากสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติว่าเป็นบรรพบุรุษของกีฬาฟุตบอลยุคใหม่นอกจากชู่จีแล้วก็ยังมีกีฬาการเตะฟุตบอลจากทั่วโลกที่คล้ายกับฟุตบอลได้แก่เคมาริเป็นกีฬาของญี่ปุ่นที่ได้รับแรงบันดาลใจจากชู่จีของจีนโดยเข้ามายังดินแดนอาทิตย์อุทัยในยุคอาซุกะซึ่งมักเล่นกันในกลุ่มชนชั้นสูงการเล่นเคมาริมีทั้งการเตะลูกที่ทำจากหนังกวางส่งให้ผู้เล่นคนอื่นๆและการแสดงทักษะการเล่นของตนเองให้ผู้ชมดูเคมาริเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมอย่างมากในยุคเฮอันและในยุคเอโดะจากที่เคยเป็นกีฬาที่สงวนไว้สำหรับชนชั้นสูงเท่านั้นเคมาริก็เริ่มแพร่ความนิยมในกลุ่มสามัญชนพ่อค้าวานิชเจ้าของที่ดินในชนบทและนักบวชเอพิไกรอสเป็นกีฬาที่เล่นกันในดินแดนกรีซและโรมันโบราณโดยเฉพาะในนครรัฐสปาร์ตาเอพิไกรอสนับว่าเป็นกีฬาหนึ่งที่เป็นบรรพบุรุษของกีฬาฟุตบอลยุคใหม่นอกจากชู่จีของจีนแต่เอพิไกรอสต่างจากชู่จีและฟุตบอลตรงที่สามารถใช้มือในการเล่นได้และยังเป็นอีกหนึ่งกีฬาที่เคยใช้ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในยุคแรกเริ่มด้วยฟุตบอลของชาวมายันโบราณหรือพอกทาพอกเป็นทั้งการละเล่นและพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ลูกบอลที่ใช้ในการเล่นทำจากน้ำยางกติกาคือสามารถแตะลูกบอลโดยใช้เพียงสะโพกและต้นขาเท่านั้นโดยมากจะแบ่งผู้เล่นออกเป็น2ทีมมีทั้งการแข่งแบบเดียวแบบคู่และแบบทีมซึ่งผู้ที่แพ้การแข่งขันจะถูกจับไปบูชายันเพื่อสังเวยชีวิตให้แก่เทพเจ้าสนามกีฬาพอกทาพอกที่มีชื่อเสียงอยู่ที่วิหารแห่งเสือจากัวที่เมืองชิเชนอิตซาซึ่งอยู่ในประเทศเม็กซิโกในปัจจุบัน